ในยุคสมัยนี้สำหรับหลายๆคนแล้วคงจะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเครื่องดื่มอมตะพันปีอย่างชาแต่ว่านอกจากรสชาติแล้วอะไรที่ทำให้ชาอยู่เคียงคู่กับโลกเรามาได้นานขนาดนี้เมื่อได้มองให้ลึกลงไปแล้วมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ถ้วยชาที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันนี้เครื่องดื่มนี้มีเพียงแค่2คำเรียกเท่านั้นคือชาและทีโดยคำว่าชานั้นมาจากการรับวัฒนธรรมชาผ่านการค้าทางบกส่วนทีก็จะตรงข้ามกันเลยเพราะได้มาจากการค้าทางทะเลในตำนานการเกิดชาของจีนนั้นได้กล่าวไว้ว่าเทพแห่งการรักษาหรือจักรพรรดิเฉินหนงกำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นชาในป่าปรากฏว่าก็มีสายลมได้พัดเอาใบชาจากบนต้นให้ร่วงหล่นลงไปในหม้อน้ำที่ใกล้เดือดของพระองค์เมื่อพระองค์ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำที่มีกลิ่นหอมจากหม้อนั้นเข้าไปก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาโดยทันทีทำให้การดื่มชาเริ่มต้นขึ้นนับจากนั้นเป็นต้นมาชากลายเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมจีนในเกือบทุกๆด้านและกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วเอเชียในเวลาไม่นานเช่นประเทศญี่ปุ่นก็มีศิลปะแขนงหนึ่งที่สำคัญก็คือพิธีชงชาแต่เดิมทีนั้นพิธีชงชามีจุดประสงค์ไว้เพื่อสำหรับให้พระทำสมาธิหรือแม้กระทั่งซามูไรของญี่ปุ่นเองก็ใช้พิธีชงชาเพื่อทำให้จิตใจสงบก่อนเข้าไปสู้รบในสนามรบด้วยเช่นกันทีนี้ชาอาจถูกมองว่าเป็นสิ่งที่สื่อถึงความสงบแต่ว่ามันกลับเคยถูกใช้เป็นชนวนสงครามใหญ่ๆในประวัติศาสตร์ถึง2ครั้งด้วยกันโดยครั้งแรกเริ่มมาจากประเทศที่คลั่งไคล้ชามากอย่างประเทศอังกฤษผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะขึ้นเป็นเจ้าแห่งตลาดชาของโลกแต่ทว่าในช่วงศตวรรษที่18การขายชาก็ไม่ได้ราบรื่นนักผนวกกับปัญหาด้านการเงินพวกเขาเลยเกิดปิ๊งไอเดียว่าถ้างั้นเรามาจัดเก็บภาษีจากประเทศอาณานิคมกันดีกว่าโดยหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลการขูดรีดภาษีนี้มากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาชาวอเมริกันนั้นมองว่านี่มันเป็นการเอารัดเอาเปรียบกันชัดๆที่อเมริกานั้นจึงไม่ทนคืนหนึ่งที่ท่าเรือของบอสตันชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่งได้แต่งตัวเป็นชาวอินเดียแดงบุกขึ้นไปบนเรือสินค้า3ลำของอังกฤษก่อนจะโยนถังชาทั้งหมดเกือบหลายร้อยลังให้จมลงสู่ก้นบึ้งของทะเลในเวลาต่อมาเหตุการณ์นี้จึงถูกเรียกว่างานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตันซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสู่สงครามและการประกาศอิสรภาพของอเมริกาในเวลาต่อมาชาทำให้ประเทศหนึ่งได้รับอิสรภาพมาได้ก็เคยทำให้อีกประเทศหนึ่งเกือบพินาศได้เช่นกันในสมัยก่อนชาจากจีนที่แพงไม่ต่างจากทองคำนั้นเป็นที่ต้องการของอังกฤษมากพวกเขาจึงเลือกนำฝิ่นมาขายแลกกับชาส่งผลให้ชาวจีนเนี่ยติดฝิ่นมากจนถูกเรียกว่าเป็นมังกรป่วยของเอเชียเมื่อจีนเลือกที่จะฉีกสัญญาการค้านี้ลงสงครามฝิ่นจึงปะทุขึ้นและสุดท้ายจีนก็เป็นฝ่ายที่ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุดจากทั้งสองสงครามทำให้ชาเสริมความนิยมลงไปมากในตะวันตกโดยเฉพาะในอเมริกาและทำให้กาแฟขึ้นแท่นกลายมาเป็นที่นิยมแทนขณะที่เอเชียและยุโรปบางประเทศวัฒนธรรมการดื่มชาก็ยังคงอยู่และพัฒนาต่อมาอีกหลายร้อยปีจนกระทั่งชาก็ได้ถูกวิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่ง